This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรงซีรีส์สับหมูวลคำกันต่อไปตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับวันนี้จะเป็นคำว่า call C-A-L-L call สับหมูตัวนี้จะแตกยอดเป็นสำนวนหมูอะไรบ้างไปฟังกันครับ call the shots S-H-O-T-S นะครับ call the shots แปลว่า to give orders to be in charge to make the decisions ก็คือเป็นคนตัดสินใจเป็นคนสั่งการเป็นคนบงการเป็นคนทุกอย่างEverybody has to do what I say. I'm the president. I call all the shots. ฉันเป็นท่านประธานนะทุกคนต้องฟังคำสั่งฉัน Tommy always wants to call the shots, and Jimmy doesn't like to be bossed around. So no wonder they don't get along. อีทอมมี่ก็ขี้สั่งอีจิมมี่ก็ติดมากไม่ชอบให้ใครสั่งมิน่าละสองคนนี้ถึงเข้ากันไม่ได้ No wonder they don't get along. Why do you have to call all the shots all the time?You know, being bossy and having leadership skill are two different things. ทำไมถึงเป็นคนขี้สั่งแล้วก็ชอบจุ้นจ้านจอมบงการอะไรขนาดนี้ฮะไอการมีทักษะของความเป็นผู้นำกับการขี้สั่งเนี่ยมันเป็นสองอย่างที่เป็นคนละเรื่องกันเลยนะ Call it off Call off แปลว่า to cancel ยกเลิกครับ I was supposed to go out tonight but my dad got sick so I had to call off the dinner ตอนแรกว่าจะออกไปข้างนอกซะหน่อยแต่ปรากฏว่าคุณพ่อป่วยซะนี่ก็เลยต้องยกเลิกอาหารเย็นมื้อนี้ซะแล้ว It's too late to call off the party the guests have already arrived จะมายกเลิกงานอะไรตอนนี้บ้าแขกมาถึงแล้ว Because of the rain they called off the football game ฝนตกอย่างนี้การแข่งขันฟุตบอลก็คงจะต้องถูกยกเลิกซะแล้ว Call it a day Call it a day แปลว่า to stop working for the rest of the day. Today's work has been completed, so let's stop for now and go home. นั่นคือความหมายของมันนะครับคือเลิกทำอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็กลับบ้านหรือว่าไปพักได้แล้วหรือว่าไปทำอย่างอื่นกันได้แล้วนะฮะ Let's call it a day. We've done so much work. Let's call it a day. I am so tired. I don't feel so great. So I think I'm gonna have to call it a day.เหนื่อยมากรู้สึกไม่ค่อยดีเลยสงสัยวันนี้ต้องเลิกทำงานแล้ว I really enjoyed working on my garden but it's getting dark now so I had to call it a day เย็นแล้วนะครับจะมาพรวนดินอะไรกันมืดๆนะครับไว้พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาทำสวนกันต่อตอนเช้าก็แล้วกันเนาะนอกจาก call it a day ยังมี call it a night ด้วยนะครับ call it a night ก็คือ to stop what you are doing at night and go to bed Call it a day เนี่ยมันคือหยุดทำงานแล้วกลับบ้านหรือว่าไปพักผ่อนแต่ call it a night ก็คือเลิกทำงานแล้วเข้านอนไปนอนได้แล้วนะครับ It's 2 a.m. I think we should call it a night and go to bed ไปนอนได้แล้วตี 2แล้ว Tomorrow is going to be busy so let's call it a night พรุ่งนี้ต้องยุ่งแน่ๆเลยคืนนี้รีบเข้านอนกันดีกว่า Call it quits คำว่า call it quits ก็คือ to stop workingก็ได้นะครับแต่ว่าบางทีก็จะได้ยินในเซนส์ของการ end a romantic relationship เลิกคบหากันเลิกกับแฟนก็คือ call it quits I'm so sad to hear that Brad and Angelina called it quits I thought those two would be together forever รู้สึกเศร้าจังเลยที่ได้ยินว่า Brad กับ Angelina เนี่ยเลิกกันซะแล้วโถสมกันจะแย่สองคนนี้นึกว่าจะได้อยู่กันแบบถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรซะแล้วมาเลิกกันซะThey called it quits หรือนอกจากเรื่องของความสัมพันธ์นะครับจะพูดถึงเรื่องของการที่เราตัดสินใจหยุดหรือว่าเลิกที่จะตามล่าตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น He used to dream of playing pro soccer but he had to call it quits after a serious knee injury คือเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะเล่นเตะบอลเป็นอาชีพเลยครับแต่ว่าหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บที่เข่าแล้วก็จำเป็นจะต้องเลิกล้มความฝันอันนั้นไป He decided to call it quits Call it even คำว่า even อาจจะมีความหมายหนึ่งว่าเท่ากันเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้มันจะหมายถึงว่า
ถือว่าเสมอกันถือว่าหายกันถือว่าเจ้ากันไป You bought the movie tickets and I bought dinner so let's just call it even เธอจ่ายค่าตั๋วหนังไปส่วนฉันก็จ่ายค่าอาหารก็ถือว่าเราหายกันเนาะเจ้ากัน I was responsible for cooking and my brother did the cleaning so we call it even ผมเป็นคนทำอาหารส่วนน้องชายผมก็เป็นคนทำความสะอาดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราเท่ากัน we call it even ก็แปลว่า it's fair it's equal ต่างคนก็ต่างรับผิดชอบกันไปคนละอย่างนะครับ She broke my heart and I wanted to do the same to call it even but I found out that she doesn't have one นี่เป็นการเล่นสำบัดสำนวนนิดนึงนะครับก็คือว่าเธอทำให้ผมหัวใจสลายผมก็เลยอยากจะทำให้เธอหัวใจสลายบ้างแต่ปรากฏว่าเธอมันไม่มีหัวใจนี่นา She doesn't have one แต่จริงๆมันก็คืออะไรครับ I wanted to break her heart in order to make it equal because she broke mine เขามาทำเราไว้เราก็อยากทำคืนไปบ้างก็เท่านั้นเองนะครับนั่นคือความหมายของสำนวน to call it even call of nature เสียงเรียกร้องจากธรรมชาติคืออะไรครับ It means you need to use the bathroom ก็แปลว่าธรรมชาติเรียกร้องแล้วว่าต้องไปฉี่หรืออาจจะหนักกว่านั้นก็ได้นะครับมันเป็นสำนวนที่แบบดูสุภาพหรือว่าอาจจะฟังดูค่อนข้างจะ British นิดหนึ่งนะครับ I'm afraid I have to answer a call of nature นั่นก็คือสงสัยจะต้องขอตัวไปห้องน้ำสักครู่นะครับ I need to answer the call of nature call someone out สำนวนนี้เหมือนเคยพูดถึงมาแล้วทีหนึ่งนะครับมันแปลว่า to criticize someone or to ask them to explain their actions or to confront someone about their unpleasant behavior มันหมายถึงประมาณนี้ครับ if they did anything wrong I would be the first to call them out on it มันประมาณนี้ครับคือผมเนี่ยทั้งสนับสนุนทั้งลงคะแนนให้คนพวกนี้เป็นผู้แทนของผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเขาทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยผมต้องออกมาพูดแน่นอนไม่หลับหูหลับตาเลือกแล้วก็ปล่อยให้ทำอะไรกันตามสบายอย่างนี้หรอก I would call them out มันหมายความว่าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับ so if you want to call someone out when they make a mistake or tell a lie you will come out and say that hey that's a mistake hey that's a lie มันจะมีอารมณ์ว่าออกมาเผชิญหน้ากับใครสักคนแล้วก็พูดความจริงใส่หน้าไปเลยอย่างไม่มัวมาเกรงอกเกรงใจนะครับ to call someone out on something call someone names คำนี้แปลว่า to mock someone with rude or offensive names ไปล้อเลียนใครด้วยการตั้งชื่อหยาบๆคลายๆโดยการใช้คำที่ใจร้ายนะครับเรียกไอ้นู่นอีนี่ต่างๆอย่างครีเอทีฟเหลือเกินเพื่อทำให้เขาเจ็บใจเพื่อความสะใจส่วนตัวอะไรก็ว่าไปนะครับไม่ดีนะครับไม่ดีไม่เอาเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับอย่าไป abuse อย่าไป insult อย่าไปบูลลี่ใครด้วยการ call them names The kids at school have been calling me names เพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยชอบล้อชอบเรียกเราด้วยคำหยาบๆคลายๆอะไรงี้ They were punished for calling their friends names Call a spade a spade spade S-P-A-D-E นะครับแปลว่าไพ่โพธิ์ดำนะครับ Call a spade a spade อันนี้เป็นสำนวนจากการเล่นโป๊กเกอร์นะครับมันคือ to describe the true nature of someone or something even if it is unpleasant to speak frankly and bluntly or to tell it like it is frankly ก็แปลว่าจริงใจบอกตรงๆ bluntly แปลว่าทื่อๆในที่นี้ก็แปลว่าไม่ได้พยายามพูดให้ฟังดูต้องถนอมน้ำใจไม่ต้องพยายามพูดให้ฟังดูสุภาพและเกรงอกเกรงใจคือทื่อๆคือเพื่อนเราอ้วนเราบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมแกอ้วนจังนี่คือ blunt พูดตรงๆขวานผ่าซากนั่นคือ blunt เพราะฉะนั้นสำนวนนี้ครับ call a spade a spade ก็แปลว่าพูดตรงๆว่ากันไปตามจริงว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ I know you like Jason but he's a jerk I'm sorry but I have to call a spade a spade ฉันรู้นะว่านายถูกคอกับไอ้เจสันแต่ไอ้เจสันนะแม่งเป็นคนที่โคตรห่วยอ่ะอันนี้ก็คือต้องขอว่ากันไปตามตรงนะครับ I have to call a spade a spade call bluff bluff ก็แปลว่าการเกทับการขู่ให้กลัวการลัก
ไก่แกล้งตบตาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น to call someone's bluff ก็คือ to challenge someone to act on their threat or prove that what they say is true so if someone makes a threat and you call their bluff you tell them to do what they are threatening to do because you believe they would not do it or they just can't do it or probably they just don't have the guts to do it การ call bluff ใครสักคนเนี่ยมันคือการที่เราท้าทายว่าที่เองขู่ไว้เนี่ยทำดิทำเลยแน่จริงเอาเลยนั่นคือการ call bluff เพราะเราเชื่อว่ามันไม่ทำหรอกมันไม่กล้าหรือมันทำไม่ได้ so when she offered her resignation they called her bluff and just accepted it ตอนเธอบอกว่าฉันจะลาออกแล้วเขาก็ call bluff ก็คือเชื่อว่าโอ๊ยมันไม่ลาออกหรอกไม่กล้าหรอกก็เลยตอบไปว่าอ๋อโอเคเอาดิจะไปเมื่อไหร่อะอยู่ถึงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นการ call bluff เพราะเราเชื่อว่าเธอไม่ไปหรอกมันไม่กล้าเพราะฉะนั้นไอ้พวกไม่แน่จริงแต่ขู่เก่งๆเนี่ยแล้วก็ปากดีขี้โวเหลือเกินเนี่ยเจอคนจริง call bluff เขาให้เนี่ยระวังจะจ่อยนะครับไอ้พวกที่แบบเอาไม่ล่ะเลิกกันเลยไม่ล่ะอย่าเลยไม่ล่ะเอาสิถ้าแน่จริงไปเลยเดินไปหยิบกุญแจรถเลยครับ let's go you wanna go get a divorce come on let's do it now ไปอำเภอกันเลยเดี๋ยวขับรถให้เนี่ยเรา call bluff เพราะเราคิดว่าไม่กล้าหรอกไปไหนไม่รอดหรอกแล้วเจออย่างนี้คือยังไงครับส่วนใหญ่ก็ฟึดฟัดเข้าห้องปิดประตูปังกันทั้งนั้นแหละพวกนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับพวกที่น่ากลัวคือไม่เคยขู่แต่ทำจริงทุกครั้งนั่นแหละคนพวกนี้อย่าไปท้าเขาเชียวนะครับ calling คำว่า calling เฉยๆเนี่ยมันอาจจะหมายถึง something we have an unusually strong interest and ability in มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เราเก่งกาจในเรื่องนี้มากๆแต่เราอาจจะไม่ได้เอามันไปทำอะไรเช่นอาจจะเป็นคนที่แบบสมมุตินะครับเสียงเพราะมากเลยควรจะไปเป็นนักร้องแต่ไม่อยากเป็นหมออยากเป็นครูอยากเป็นวิศวกรให้ร้องเพลงเหรอให้พูดเหรอไม่เอาไม่อยากทำเพื่อนก็อาจจะบอกว่า you've missed your true calling you should be a singer บอกเสียงดีๆอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปเป็นนักร้องไมโครโฟนและเวทีอาจจะกำลังเรียกร้องเธออยู่ก็ได้ that is your true calling man so sometimes it kind of means that someone was born to do something and they're not yet doing it สมมุติเพื่อนมากินอาหารฝีมือเราที่บ้านนะครับแล้วอาหารเราก็แบบอร่อยมากจนเพื่อนถึงก็บอกว่า I think you missed your true calling here you should have been a chef โอ้ฝีมือขนาดนี้เนี่ยเปิดร้านอาหารเลยดีกว่าทำอาหารให้คนกินเป็นอาชีพเลยดีกว่านะครับแถมอีกหนึ่ง calling ที่ไปเจอมาแบบขำๆนะถามว่าจะได้ใช้บ่อยขนาดนั้นไหมไม่แน่ใจแต่มันก็ตลกดีนะครับเช่น that last piece of cake is calling me ขนมเค้กชิ้นนั้นมันกำลังร้องเรียกฉันอยู่ข้าวหมูกรอบกุนเชียงจานนั้น is calling me ลองฟังดูสิไม่ได้ยินเหรอมันกำลังเรียกว่าบิ๊กบุญมากินฉันสิมากินฉัน is calling me man และทั้งหมดนั้นก็คือศัพท์สำนวนหมู่ในวันนี้นะครับที่งอกต่อมาจากคำว่า call ทั้งหมดเลยนะครับมี call อะไรบ้างมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ call the shots ก็แปลว่าสั่งการบงการนะครับ call the shots call it off ก็คือยกเลิกครับ call it off call it a day ก็แปลว่าพอแล้ววันนี้กลับบ้านกันกลับบ้าน call it a day call it a night ก็แปลว่าพอแล้วคืนนี้เข้านอนกันเถอะเข้านอน call it a night call it quits พอกันทีเลิกละ call it quits call it even หายกันเจ้ากันไป call it even call of nature ต้องเข้าห้องน้ำแล้วธรรมชาติมันเรียกร้อง call of nature call someone out ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดก็ต้องพูดออกมาต้องบอกออกไปนะครับ call someone out call someone names เรียกคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายไม่เหมาะสมนะครับ to call someone names call a spade call a spade คือพูดตรงๆขวานผ่าซากไปเลยแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนี้ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ to call a spade call bluff
อันนี้ก็หมายถึงว่าเราไม่เชื่อว่าสิ่งที่คนอื่นเขากำลังขู่อยู่เนี่ยเขาจะทำจริงเราก็เลยท้าว่างั้นทำเลยครับพี่อย่ามัวแต่พูดครับทำเลยครับเอาสิเอาเลยกล้าจริงก็ทำเลยโอ้โหแกไม่กล้าหรอกฉันรู้นี่คือการ call bluff calling หรือว่า a true calling ก็คือบางอย่างที่เราอาจจะเกิดมาเพื่อทำในสิ่งนี้ชัดๆชาตินี้ต้องเกิดมาเป็นสิ่งนี้ That's your true calling และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 2,500 กับอีก1คำและสำนวนครับและนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับกับซีรีส์ส่งท้ายปีสับหมูวันละคำติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตลอดเดือนนี้นะครับส่วน WKND หรือว่า Weekends at คำนี้ดีวันเสาร์เราก็เล่านิทานกันเหมือนเดิมส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นเรื่องของการฝึกออกเสียงกันครับติดตามกันได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมครับทั้งที่ thestandard.co ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ YouTube Joox และ Spotify ผมบิ๊กบูนวันนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears